ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆวีจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่ากว่าจะเป็นแอร์เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง โชคช่วยหรือว่าพยายามนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังเรื่องราวของวีกันเลยนะคะ คือเอาง่ายๆเลยเนี่ยวีอะค่ะเหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วๆไปที่อยากจะเป็นแอร์นะคะคือก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากท่องเที่ยวรอบโลกอยากจะไปเห็นสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับใครหลายๆคนนะคะที่อยากเป็นแอร์เพราะว่าอยากท่องเที่ยวใช่ไหมคะพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะแล้วคราวนี้พอรู้ตัวว่าอยากเป็นแอร์ค่ะก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษให้ได้อะค่ะคือตอนแรกเลยเนี่ยพอเรารู้เนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าก่อนว่าเราอยากทำงานกับสายการบินไหนเพราะว่าแต่ละสายการบินนะคะก็มี requirement ที่ต่างกันนะคะคือของ V เองเนี่ย V ตั้งเป้าไว้เลยว่า V จะทำงานกับสายการบินตะวันออกกลางนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นทุกมุมของโลกนะคะคือทุกประเทศอะเพราะว่าเขาบินแบบทั่วโลกเลยนะคะก็เลยตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าจะต้องทำงานกับสายการบินตะวันออกกลางให้ได้นะคะคือตอนแรกกับเพื่อนๆที่บอกว่าอยากเป็นแอร์ก็ไม่ค่อยมีใครสนับสนุนนะคะเพราะว่าคือตัว V เองเนี่ยสูงแค่160ค่ะแล้วคนก็บอกว่าเตี้ยเกินไปทำไม่ได้หรอกและตอนนั้นน่ะก็เกือบล้มเลิกความฝันไปแล้วค่ะแต่ว่าคือเราพยายามไม่เอาคำที่เขาดูถูกอะมาหน่อยหรือว่าแบบว่ามาเก็บว่าเฮ้ยเราคงทำไม่ได้ตามที่เขาพูดจริงๆแต่ว่าเก็บเป็นคำเขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นแรงผลักดันนะคะเพื่อนวีก็เก็บคำเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันใช่ป่ะเราคิดว่าถ้าสมมติคนอื่นเขาทำได้อะเราก็น่าจะทำได้นะคะเพื่อนๆแล้วพอวีตั้งเป้าแล้วอะค่ะก็เดินสายสมัครอะค่ะเดินสายไปสมัครกับสายการบินแล้วก็ตกรอบมาเรื่อยๆอะค่ะคราวนี้วีก็มาดูตัวเองว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็คิดว่าเราก็โอเคนะเราก็พอไปได้นะซึ่งณตอนนั้นคือความมั่นใจมันแบบมีเต็มร้อยแต่เราไม่รู้ว่าคือเราไม่มีความรู้เลยว่าสายการบินต้องการคนแบบไหนค่ะก็หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าพี่วีได้ไปเรียนกับได้ไปเรียนการติวแอร์ได้ไปนู่นนี่นั่นหรือเปล่าบอกเลยค่ะว่าเรียนนะคะวีไปเรียนที่ Sky Coach Ma'am ค่ะถ้าโค้ชแหม่มดูอยู่นะคะเซฮายค่ะจากวีวิง35นะคะโอเคแล้วหลังจากที่วีไปเรียนกับโค้ชอะค่ะมันทำให้เราโฟกัสได้ว่าสายการบินต้องการคนแบบไหนคือทำให้เรารู้แล้วเรามองตัวเองออกว่าโอเคลักษณะนิสัยแบบนี้นะที่สายการบินต้องการนะคะคือโค้ชมีประสบการณ์ที่จะไกด์เราเพื่อที่ว่าโอเคเราจะไปสมัครกับสายการบินได้นะคะค่ะอันนี้ก็คือวีไปเรียนเพื่อที่ว่าวีจะรู้ตัวเองนะคะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวแบบไหนก่อนที่เราจะไปสมัครคือเหมือนกับว่าเตรียมพร้อมอะค่ะเพื่อนแล้วหลังจากเรียนโค้ชมาเสร็จเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้เลยนะคะมันอยู่ที่ความพยายามของเราค่ะเพื่อนพอหลังจากวีเรียนโค้ชเสร็จนะคะวีก็เดินสายสมัครเลยค่ะสนามไหนมานะคะก็ไปหมดอะค่ะคือตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าวีอะค่ะไปสมัครกับสายการบินเอมิเรตส์นะคะก็ไปที่สิงคโปร์ค่ะแล้วตอนนั้นก็แห้วมาเหมือนกันค่ะเพื่อนกลับมาที่ไทยอะค่ะณตอนนั้นก็มีกาตาร์เขามาเปิดรับพอดีวีก็โอเคลองไปดูก็ได้นะคะไปครั้งแรกค่ะเพื่อนๆก็แห้วอีกค่ะคือก็ไม่ได้อีกนะคะก็เลยเราก็คิดว่าโอเคเราจะเลิกแหละเพราะว่าตอนนั้นนะคะวีต้องไปเรียนต่อแล้วค่ะคือเวลามันมาแล้ววีก็ต้องกลับไปเรียนต่อที่อเมริกาวีก็เลยคิดว่าโอเคไม่ไปแล้วนะคะก็จะไม่ไปแล้วก่อนที่วันที่วีจะบินนะคะวีก็ตัดสินใจกับตัวเองว่าลองดูก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยอะค่ะเพื่อนแล้ววีก็เลยตัดสินใจไปพอวีตัดสินใจไปอะค่ะมันเป็นวันสุดท้ายที่แบบว่าโอเคก่อนวันที่วีจะบินประมาณ2 วันนะคะแล้วพอวีตัดสินใจไปสมัครอะค่ะก็ปรากฏว่าผ่านเข้าไปถึงรอบ Final Interview ค่ะวีก็คิดว่ายังไงดียังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าไปกับเพื่อน2 คนนะคะแล้วก็ผ่านเข้ารอบด้วยกันทั้ง2 คนเลยค่ะแล้ววีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าการที่เราผ่านเข้ารอบอินเทอร์วิวมันก็ยังมีสิทธิ์ที่เขาจะรีเกรดกลับมาใช่ไหมวีก็เลยโอเคตอนนั้นก็บินลัดฟ้าค่ะไปเรียนต่อที่อเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะประมาณ2 หรือ 3 เดือนนะคะวีก็ได้อีเมล congratulation มาค่ะเพื่อนๆจากกาตาร์นะคะแล้ววีก็เลยตัดสินใจที่จะบินจากที่อเมริกาไปจอยกาตาร์นะคะเพ
ราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งนานแล้วอะค่ะคือถ้าวีไม่ทำวีคงจะเสียใจมากนะคะอันนั้นก็คือการตัดสินใจของวีแล้ววีก็รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะเพราะถ้าวีไม่คว้าโอกาสไว้วีก็ไม่รู้เลยว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆแล้วก่อนที่วีจะติดเอาจริงนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าวีก็ไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเพื่อนๆหลายคนก็คงใช่แหละถ้าอยากได้งานอะไรเงี้ยก็ไปบนไปขออะไรอย่างเงี้ยเนาะวีก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะส่วนตัววีก็คิดว่ามันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือจริงๆเนี่ยที่วีอยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมาอยากจะแบบว่าให้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่กำลังจะท้อแล้วก็อยากจะเลิกสมัครแอร์ว่าโอเคเราไม่ดีพอเราไม่สวยเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราไม่เลิศอะไรอย่างเงี้ยของแบบนี้มันฝึกกันได้ค่ะคือเราไม่ต้องดูถูกตัวเองคนที่จะเป็นแอร์จริงๆmindset ต้องดีมากๆคือถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เอาจริงนะเราก็ทำไม่ได้แต่ว่า mindset จะต้องแบบเฮ้ยฉันต้องทำได้ฉันอยากได้จริงๆฉันต้องทำให้ได้ดิทำไมคนอื่นทำได้แล้วฉันจะทำไม่ได้เพราะนั้นตอนนั้นที่วีสมัครค่ะคนสมัครแบบ 2,000 คนอย่างที่หลายๆคนก็รู้ค่ะว่าการสมัครแอร์แบบว่าเป็นการแข่งแย่งชิงดีมากแล้วกว่าที่เราจะฝ่าฟันไปทั้งหมด 2,000 คนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพื่อนๆวีก็แบบนั่นแหละอยากจะให้วิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะที่กำลังท้อหรือว่าอยากจะเลิกแล้วลองดูเนาะเพราะว่าของวีเองวีก็คิดว่ารอบสุดท้ายที่วีจะไปวีแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาดีกว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ล้มเลิกนะคะก็อยากจะขอบคุณตัวเองเหมือนกันนะคะที่แบบว่าวันนั้นไม่ได้ล้มเลิกเพราะไม่งั้นก็คงไม่รู้ว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทั้งหมดเลยเนี่ยวีสมัครมาทั้งหมดนะคะซีรีส์รวมแล้ว9 ครั้งด้วยกันค่ะเพื่อนๆใช่ฟังไม่ผิดก็คือ9 ครั้งค่ะคือ9 ครั้งมันถึงได้จริงๆก็อยากจะให้ใครที่ท้อเนาะลองสู้ดูค่ะเพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับวีค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของวีนะคะที่วีอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะมาแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะก็สู้ๆกับความฝันตัวเองนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะเพื่อนๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้วีได้ทำคลิปสนุกๆครั้งต่อไปค่ะวีจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแอร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย